แม่ไม่อยู่เราพี่จ้าพี่น้องไม่ได้ท้องนะขอแก้ข่าวก่อน เดี๋ยวเธอแก้มา3 เดือนแล้วพออ่ะ แก้ทุกเทปเลย เข้าเรื่องเลยดีกว่านะเพราะว่าวันนี้เราจะมีส่วนของสต็อกที่เราจะนำมานะฮะจากสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นก้อนน้ำแข็งที่เรามาละลายในกระทะแล้วจุดหนึ่งเราใช้ประมาณสักก้อน2 ก้อนสุดแล้วแต่คุณจะทำแต่สิ่งที่เราใช้เยอะหน่อยเพราะว่าทำไมรู้ไหมเพราะว่าจะ reduce หรือว่าทำให้เจ้าตัวสต็อกนี้งวดพวกวิตามินสารอาหารมันก็จะถูก compact เข้าแล้วเราก็จะมาคลุกกับข้าวแล้วก็ผสมนี่ไงแคลเซียมจากงาดำก็ดีใช่ไหมเราก็จะโรยลงไปเหมือนเป็นข้าวญี่ปุ่น ส่วนโปรตีนจากเนื้อสัตว์เราก็จะใช้เนื้อไก่เนี่ยนะฮะหรือว่าเจ้าตัวอกไก่ที่เราบัตเตอร์ฟลายก็คือการแผ่เขาออกมา คุณก็จะได้อกไก่หรือสะโพกไก่นะฮะที่สามารถนำมาทำเป็นสเต็กไก่ได้ โดยที่เราจะไปจี่ในกระทะ แม่จะเปิดแล้วนะคะ เปิด พี่ เลย จ้า ไปเลย พี่จ้าพี่พูดไปเมื่อต้นปีว่าถ้าพี่รวย ต่อไปเราก็มาทำไก่ได้เลยในช่วงที่เรากำลังจะ reduce นะฮะเจ้าตัวซอสอันนี้ครับเรามีน้ำมันมะกอกนะครับตอนนี้เพราะว่าเรากำลังจะทอดไก่ต้องการความสุขที่ทั่วถึงนะเราก็จะเอาเขาเรียกว่าแป้นไฟที่กว้างกว่าแม่ไปแล้วไปนอนต่อแล้วอ่ะโอเคพอน้ำมันเริ่มที่จะร้อนอย่าให้ร้อนจนเกินไปเอาไก่ของเราเนี่ยลงไปเบาๆเพราะไก่เนี่ยเนื้อเขาต้องใช้เวลาทอดประมาณสักนะ10 นาทีได้อย่างน้อยด้วยความที่เป็นไก่ทอดแต่ว่าเพิ่มความหอมเข้าไปเราก็จะปุ๊บแบบนี้แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเขานะวางไว้เฉยเดี๋ยวเขาจะลายแล้วก็ซึมเข้าไปในไก่ส่วนตอนนี้เห็นไหมฮะตัวสต๊อกของเราก็เริ่มเดือดแล้วสต๊อกผักเนี่ยเราจะนำมาทำเป็นตัวเบสที่เราจะไปคลุกกับข้าวนะครับผมส่วนตัวสต๊อกมะเขือเทศอยู่นี่นะฮะกับแครอทที่ได้ปั่นเอาไว้บอกเลยว่าอร่อยเชียวกินแค่นี้ก็อร่อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำเป็นซอสกินกับไก่ จะบอกว่าในสต็อกเนี่ยนะครับผมพอเราเริ่ม reduce กันแล้วเนี่ยคุณจะเห็นไหมที่เป็นเหมือนโฟมที่ขึ้นมา ถ้ามันเป็นแค่แบบเป็นโฟมนมบางๆแบบเนี้ยอย่าไปทิ้งเขาเลยของดีทั้งนั้น เราต้องการที่จะฟลิปเขานะฮะแล้วก็ลงไปแบบนี้เป็นไงล่ะสวยงามไหมนั่นอย่างนั้น แต่พอฟลิปไก่ปุ๊บผมจะดึงออกมาจากเตาก่อนนะครับเพื่อให้ความร้อนเขาเหมือนแบบค่อยๆอิ้วเข้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปที่เตาอีกทีในขณะเดียวกันเนี่ยฮะสต๊อกของเราก็งวดลงไปเกือบครึ่งแล้วตอนแรกอยู่นี้ลงมาครึ่งแล้วตอนนี้อยู่แค่นี้เองตอนนี้นะครับผมเอาไก่เนี่ยนะฮะยกออกจากไฟเรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาไก่ของเรามาพักไว้ตรงนี้ก่อนโดยที่ยังไม่ซับนะครับแค่มาพักไว้เฉยๆและเดี๋ยวพอเขาเริ่มหายร้อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาซับได้ส่วนกระทะที่เราเทน้ำมันไก่ออกไปนะครับเราใช้กระดาษเช็ดนะครับคราบที่อยู่ตรงนี้ออกเหลือไว้หน่อยไม่เป็นไรของดีนะฮะมันคาราเมลไลซ์กับเครื่องปรุงต่างๆตอนนี้สต๊อกของเราเนี่ยถ้าเกิดมาดูสีเนี่ยเห็นไหมฮะว่ามีความเข้มข้นขึ้นมาแล้วจากสต๊อกจางๆถ้าทำหลายๆครั้งหลายๆน้ำมันจะกลายเป็นบราวน์ซอสแบบที่เคยเห็นไหมแบบเข้มข้นแบบนั้นอันนี้เนี่ยดูสีที่แตกต่างสีที่เกิดขึ้นนะครับด้วยปฏิกิริยาของการที่เราไป reduce เขาอยู่เรื่อยๆสวยงามแล้วพอ yes boy เราจะเอาข้าวของเราใส่แล้วงาจะโรยก่อนโรยหลังโรยตอนไหนก็ได้แต่ตอนนี้มีงาขาวงาดำผมก็ขอโรยไปในสต๊อกปั๊บข้าวลงไปถ้าลูกเราสามารถทานต้นหอมได้ก็ why not ใส่เข้าไปนะครับในขณะเดียวกันกระทะนี้ผมตั้งเลยนะฮะเปิดปึ้งเขาให้คลุกข้าวให้มีความระอุเพราะข้าวเราสุกอยู่แล้วอย่าลืมคิ้วเล็กน้อยว้าบจะเนยสักหน่อยก็ไม่มีใครว่าลงไปแบบนี้คราวนี้ร้อนแล้วเราก็กลับมาเปิดอันใหญ่ดีกว่าจะได้เร็วขึ้นนะฮะเราก็เอาซอสของเราเนี่ยป้าบเข้าให้ใส่ลงไปแบบนี้เมื่อคุณเห็นใช่ไหมฮะว่ามันข้นแบบนี้ ให้มันคลายตัวออกนะครับโดยการใช้สต๊อก
หรือจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้สุดแล้วแต่เลยอันนี้ต้นหอมหน่อยได้สุดแล้วแต่สำหรับผู้ใหญ่เนาะแต่สำหรับเด็กแล้วไม่จำเป็นเลยแค่อุ่นเขาอีกทีหนึ่งแค่นี้น้ำตาลปิดท้ายปึ๊บให้ความเข้มข้นแล้วก็ความกลมกล่อมตัดเปรี้ยวของมะเขือเทศอีกแกงยังอยู่ไหมอันนี้ก็จะมาเรื่องของเจ้าตัวเนื้อไก่เราก็จะมาซับกระดาษตอนนี้อีกทีหนึ่งเอาละนานสวยงามเย่นะฮะมีดก็ขอให้คมหั่นไวๆเข้าไปปึ๊บเราก็สามารถเอาไก่เนี่ยมาไว้ได้นะครับผมส่วนตัว dressing นะฮะที่ยังร้อนอยู่ตรงนี้ฟ้าก็เป็นเข้มข้นนะฮะจะได้ไม่ดูแบบเละๆเกินไปแบบว่าเป็นน้ำเกินไปสำหรับเด็กที่วัยกำลังอยากเคี้ยวนะครับก็มาไว้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยว้าวนี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆว่าคุณลองนึกดูนะครับว่าถ้าเกิดเราต้องมานั่งหั่นผักทำสต๊อกผัดมะเขือเทศกับแครอทแล้วก็ปั่นอีกมาทำไก่มาทำ dressing ผัดกับข้าวอะไรอีกทั้งกระบวนการเนี้ยผมว่าใช้เวลาประมาณครึ่งแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำไว้ก่อนวางแผนไว้แล้วเอาที่เราทำไว้ที่มันใช้เวลานานแล้วก็มาทำเมนูซึ่งออกมาเป็นเมนูที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์หน้าตาน่ากินแบบเนี้ยใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงวันไหนถ้าเกิดคุณแม่เขาป่วยจริงๆแล้วก็เขากลับอยู่ดีเขาตื่นมาเขาก็กลับไปนอนซะงั้นแบบเนี้ยคุณก็สามารถทำอะไรง่ายๆแบบนี้ด้วยซึ่งมันไม่มีทางที่จะพลาดได้เพราะทุกอย่างที่ทำไว้ให้เป็นเบสที่คุณแม่เขาทำไว้ให้เนี่ยมันดีอยู่แล้วเราก็แค่มาใช้ลอจิกหรือว่าความเข้าใจในการทำอาหารเพียงเล็กน้อยมาทำให้เป็นเมนูขึ้นมาแค่นี้มาอุ่นใหม่อ่ะมันก็โอเคแล้วเจอกันนะสัปดาห์หน้าแม่ไม่อยู่เรา